วัสดีค่ะสืบสาวราวเรื่อง EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตำนานสัตว์เทพของจีนกันนะคะและใครที่เป็นแฟนซีรีส์จีนเนี่ยจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วต้องเคยรู้จักกันมาบ้างอย่างแน่นอนเลยค่ะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มีแค่สัตว์เทพเท่านั้นนะคะเพราะว่าในตำนานจีนก็ยังมีสัตว์ที่อยู่ทางฝั่งของปีศาจด้วยจะมีทั้งสัตว์ที่ทุกคนเคยเห็นและไม่เคยเห็นอย่างแน่นอนเลยค่ะเรื่องที่เราจะนำมาพูดในวันนี้เนี่ยก็คือสัตว์เทพทั้ง4ทิศของจีนนะคะรวมไปถึงปีศาจทั้ง4ตนของประเทศจีนด้วยค่ะไปดูกันเลยค่ะชาวจีนสมัยโบราณนั้นมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เทพต่างๆในสมัยก่อนมีการนำเอาแนวคิดหยินหยางของลัทธิเต๋ามาแบ่งท้องฟ้าออกเป็น4ส่วนตามระบบสุริยุปราคาของจีนและได้สังเกตการเรียงตัวของกลุ่มดาวนำมาเทียบกับลักษณะของสัตว์ในตำนานที่ตนเองเชื่อแล้วกำหนดสัตว์เทพขึ้นมาเป็นตัวแทนของกลุ่มดาวประจำทิศจึงเรียกรวมกันว่า4สัตว์เทวะหรือซื่อเสี่ยงโดยทิศตะวันออกแทนกลุ่มดาวของมังกรเขียวทิศตะวันตกแทนกลุ่มดาวของเสือขาวทิศใต้แทนกลุ่มดาวของหงส์ไฟและทิศเหนือแทนกลุ่มดาวของเต่าดำซึ่งแต่ละทิศจะครอบครองดวงดาวอยู่7ดวงรวมทั้ง4ทิศแล้วจะมีดวงดาวทั้งหมด28ดวงสิ่งนี้ทำให้ชาวจีนโบราณสามารถระบุตำแหน่งการเดินทางของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้และยังกำหนดเวลาธาตุฤดูกาลทั้ง4ได้ด้วยต่อมาความเชื่อสัตว์ทั้ง4ทิศนี้ก็ได้รับการยอมรับจนเปรียบเสมือนเป็นสัตว์เทพศักดิ์สิทธิ์และได้ปรากฏในสัตว์ต่างๆของชาวจีนหลากหลายแขนงเช่นดาราศาสตร์หรือแม้แต่การทหารและมีการกล่าวถึงในตำราพิชัยสงครามที่ว่าซ้ายเป็นมังกรเขียวขวาเป็นพยัคฆ์ขาวทับหน้าคือหงส์ไฟและเต่าดำคุมหลังบัญชาการจากเบื้องบนนำปฏิบัติสู่เบื้องล่างรวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อและความหมายทางจิตวิญญาณและศาสนาอีกด้วยเรามาพูดถึงสัตว์เทพทั้ง4กันเลยดีกว่าค่ะตัวแรกก็คือมังกรเขียวหรือชิงหลงเป็นสัตว์ประจำทิศตะวันออกในสมัยก่อนคนจีนนั้นนับถืองูและได้มีการแต่งเติมลักษณะของมันไปเรื่อยๆจนเป็นมังกรเหมือนที่เราเห็นในปัจจุบันและมีการบรรยายภาพมังกรในลักษณะที่ต่างกันไปตามศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานมังกรขึ้นมามังกรเขียวตัวนี้รูปร่างเหมือนงูตัวใหญ่ลำตัวยาวมีหัวเหมือนยูนิคอร์นมีหางเป็นปลาคาร์ฟมีหนวดเคราบนใบหน้ายาวเหมือนแส้เขาของมังกรเหมือนกวางและจะเริ่มงอกเมื่ออายุครบ 2,000 ปีกรงเล็บของมังกรจะค่อยๆงอกออกมาทีละเล็บจนครบ5เล็บเล่ากันว่ามังกรที่มีครบ5เล็บจะถือว่าเป็นมังกรที่มีพลังอำนาจมากและมีรูปร่างที่สง่างามอีกด้วยดาวทั้ง7ดวงของทางทิศตะวันออกจะถูกเรียกชื่อว่าเจียวคังตี้ฝังซินเว่ยและจีมีการเรียงกันเป็นรูปเหมือนกับมังกรคนโบราณจึงจินตนาการว่าเป็นมังกรเขียวเพราะกลุ่มดาวนั้นอยู่ทางทิศตะวันออกซึ่งตรงกับฤดูใบไม้ผลิตามทฤษฎีหยินหยางและยังเป็นตัวแทนของธาตุไม้ตามความเชื่อของลัทธิเต๋าทิศตะวันออกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสีเขียวจึงเรียกชื่อมังกรตัวนี้ว่าชิงหลงที่ชิงแปลว่าสีเขียวหลงแปลว่ามังกรถ้าเรียกเป็นภาษาไทยเลยก็คือมังกรเขียวนั่นเองในนิทานพื้นบ้านมังกรเขียวในประเทศจีนถือเป็นสัตว์โบราณที่ศักดิ์สิทธิ์รวมถึงเป็นสิ่งมีชีวิตสูงสุดในประเทศจีนอีกด้วยและมังกรเป็นสิ่งมงคลที่ชาวฮั่นบูชาเพื่อขอพรให้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่ดีและอธิษฐานเพื่อความสงบสุขนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์แห่งสิริมงคลแล้วมังกรยังเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อีกด้วยเพราะในยุคของจักรพรรดิฮั่นเกาจูหรือหลิวปังปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันตกในขณะที่ขึ้นครองราชย์นั้นเล่ากันว่าเพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่บัลลังก์ของตนหลิวปังได้แต่งเรื่องว่าพระมารดาของตนได้ฝันว่ามีความสัมพันธ์กับมังกรหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ให้กำเนิดจักรพรรดิหลิวปังขึ้นมา
ต่อมาชาวบ้านล่ำลือกันว่าเมื่อหลิวปังดื่มสุราจนเมาไม้หัวของเขาก็จะกลายเป็นมังกรนับแต่นั้นมาหลิวปังจึงมีภาพลักษณ์เป็นโอรสของมังกรสวรรค์ดังนั้นฮ่องเต้องค์ต่อๆมารวมทั้งคนที่คิดการใหญ่อยากจะเป็นฮ่องเต้จึงได้หยิบยืมอำนาจมังกรขึ้นมาโดยกล่าวว่าตนนั้นเป็นโอรสของมังกรเพื่อยกย่องสถานะของตัวเองตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นเป็นต้นมามังกรจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของฮ่องเต้นั่นเองยังมีในหนังสือทางประวัติวัฒนธรรมของจีนที่กล่าวถึงมังกรไว้ว่ามังกรนั้นได้ถือกำเนิดขึ้นในสมัยพระเจ้าอึ่งตี้หรือหวงตี้ซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองจีนผู้ที่รวบรวมแผ่นดินจีนไว้เป็นผืนเดียวกันโดยพระเจ้าหวงตี้ได้จินตนาการสร้างรูปมังกรขึ้นมาจากการรวมสัญลักษณ์ของเผ่าต่างๆเพื่อให้มังกรกลายเป็นสัญลักษณ์ว่าเผ่าพันธุ์ต่างๆได้รวมกลายเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วตามตำนานเล่าว่าเมื่อพระเจ้าหวงตี้สิ้นชีพก็จะมีมังกรจากฟ้าลงมารับพระองค์และพระมเหสีขึ้นไปเป็นเซียนบนสวรรค์โดยบางตำราก็ได้กล่าวว่าพระองค์นั้นได้กลายเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้หรือเจ้าแห่งสวรรค์ในเวลาต่อมาด้วยเพราะเหตุนี้เองชาวจีนจึงเชื่อว่ามังกรเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และเป็นเจ้าแห่งสัตว์ทั้งปวงตัวที่สองคือหงส์ไฟหรือจูเช่วยสัตว์เทพประจำทิศใต้หงส์ไฟเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์คล้ายนกสีแดงมีลักษณะเด่นของนก5ชนิดรวมกันซึ่งก็คือส่วนหัวมาจากไก่ฟ้าปากของมันมาจากนกแก้วลำตัวเป็นเป็ดแมนดารินส่วนขาคือนกกระสาและหางมาจากนกยูงมีขนเป็นเปลวไฟหงส์ไฟแตกต่างจากนกฟินิกซ์ที่มีรูปร่างเหมือนไก่ฟ้าสีทองและมีขนหลากสีสันทำให้หงส์ไฟเปรียบดังราชินีแห่งนกที่มีสีสันสวยงามกว่านกทั้งปวงในสมัยก่อนชาวจีนเรียกหงส์ไฟว่าเฟิงหวงและยกย่องให้เป็นดั่งเทพเจ้าที่สามารถอย่างรู้ความสุขความทุกข์และความวุ่นวายในโลกมนุษย์ได้แต่หงส์ไฟจะไม่ยอมปรากฏให้ใครเห็นได้โดยง่ายจนกระทั่งเมื่อบ้านเมืองมีสันติสุขอย่างแท้จริงหงส์ไฟจึงจะออกมาปรากฏตัวให้เห็นซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จนั่นเองตามปกติแล้วหงส์ไฟจะหากินอยู่บนภูเขาในป่าอันไกลโพ้นเรียกกันว่าเขาแดงและไม่มีใครสามารถไปถึงที่นั่นได้หงส์ไฟอาศัยอยู่บนต้นไม้ที่มีชื่อว่าต้นหูถงหรือก็คือต้นมะเดื่อซึ่งต้นไม้นี้ถือเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่สูงส่งที่สุดของจีนหงส์ไฟจะกินเมล็ดดอกไม้ของต้นไผ่เป็นอาหารและน้ำหวานที่เกิดขึ้นในฤดูใบไม้ผลิเท่านั้นตั้งแต่สมัยก่อนในราชวงศ์ฉินหงส์ไฟถือเป็นสัตว์ในตำนานที่เป็นตัวแทนของเพศหญิงหรือก็คือทาสหญิงอยู่คู่กับมังกรที่เป็นตัวแทนของผู้ชายหรือทาสหยางและหงส์คือสัญลักษณ์ของความโชคดีและความสง่างามอีกด้วยในบางตำนานก็บอกว่าหงส์ไฟเป็นสัตว์วิเศษชนิดเดียวที่สามารถต่อกรกับมังกรได้หงส์ไฟนั้นมีอายุยืนยาวประมาณ500ปีจากนั้นก็จะบินตรงไปยังดวงอาทิตย์เพื่อให้ความร้อนแผดเผาร่างจนกลายเป็นเท่าฐานถือเป็นการบูชายันตนเองหงส์ไฟหนุ่มสาวเมื่อเกิดมาได้3 วันมันก็จะบินไปอาศัยอยู่ที่อื่นเป็นอิสระจนกว่าจะมีอายุได้500ปีถึงจะสิ้นอายุไขด้วยเหตุนี้ในกลุ่มดาวที่อยู่ทางทิศใต้ที่เปรียบเสมือนหงส์จึงถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของสีแดงฤดูร้อนและธาตุไฟเชื่อกันว่าใครก็ตามที่ได้ดื่มเลือดของหงส์ไฟจะทำให้มีชีวิตที่เป็นอมตะและน้ำตาหงส์ไฟนั้นก็ยังมีสรรพคุณในการรักษาบาดแผลและแก้พิษทุกชนิดอีกด้วย 3. พยัคฆ์ขาวหรือไปหูสัตว์เทพประจำทิศตะวันตกมีลักษณะเหมือนเสือโคร่งธรรมดาแต่ตัวใหญ่กว่าตามตำนานเล่าว่าขนของมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ต่อเมื่อมีอายุครบ500ปีและเสือขาวคือราชาแห่งสรรพสัตว์ที่อยู่บนแผ่นดินรวมถึงเป็นราชันแห่งขุนเขาด้วยในสมัยราชวงศ์โจวกลุ่มดาวทางทิศตะวันตกได้แก่ดาวกุยโหลเว่ยอังปีซีและเซินมีรูปร่างเหมือนเสือจึงให้เสือขาวเป็นตัวแทนของทิศนี้รวมถึงฤดูใบไม้ร่วง
ธาตุทอง โลหะ และสีขาว มีการเล่ากันว่าเมื่อกษัตริย์ที่ฝักใฝ่ในความดี และมีแรงปรารถนาที่จะทำเพื่อบ้านเมืองจะได้พบกับเสือขาวในตอนเช้า และมีฟ้าร้องในทุ่งนา คนโบราณเชื่อว่าเสือขาวเป็นสัญญาณอันเป็นมงคล และเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง จึงเป็นที่มาของสัญลักษณ์ทางทหาร รวมถึงกองทัพในสมัยโบราณอีกด้วย 4. เต่าดำหรือเสวียนอู่สัตว์เทพประจำทิศเหนือ มีลักษณะเป็นเต่าขนาดใหญ่ที่มีงูพันอยู่รอบตัว แต่เดิมในความเชื่อจีนโบราณนั้น การนับถือเต่ามาจากการใช้กระดองเต่าในการทำนายทายทัก ซึ่งหมายถึงการให้เต่านำคำถามลงไปสู่โลกแห่งวิญญาณ เพื่อนำคำตอบกลับมายังโลกมนุษย์ อีกทั้งกระดองเต่ามีสีดำจึงทำให้มีชื่อว่าเต่าดำ โดยคนจีนเห็นว่าเต่าอาศัยอยู่กับน้ำทั้งแม่น้ำลำคลองไปจนถึงท้องทะเลกว้างใหญ่ จึงขนานนามให้เต่าดำเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ อีกทั้งเต่ามีอายุยืนยาว รวมถึงงูเป็นสัญลักษณ์ของการสืบพันธุ์และเพิ่มจำนวน จึงทำให้เต่าดำเป็นสัญลักษณ์แห่งการมีชีวิตที่เป็นอมตะ ต่อมาได้รับการยกสถานะจากลัทธิเต่าให้เต่าดำเป็นสัญลักษณ์ของปรมาจารย์เจินอู่ โดยกล่าวกันว่าเจินอู่เป็นชาติหนึ่งของเง็กเซียนฮ่องเต้ที่มาจุติยังโลกมนุษย์ แต่ด้วยความเบื่อหน่ายในโลกจึงเก็บตัวบำเพ็ญภาวนาบนเขาบูตึงจนสำเร็จผลเป็นเซียนกลับไปยังสวรรค์ครองตำแหน่งทิศเหนือเต่าดำจึงเป็นตัวแทนของการมีชีวิตอันยืนยาวและการปกปักรักษาและถือได้ว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นตัวแทนของทิศเหนือและฤดูหนาวอีกด้วยหลายๆคนเนี่ยน่าจะพอรู้จักสัตว์เทพของจีนทั้ง4ทิศกันมาบ้างอยู่แล้วเพราะเราเองเนี่ยก็เห็นผ่านๆตามมาจากซีรีส์เหมือนกันซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะคะว่ามีสัตว์เทพมันก็ต้องมีทางฝั่งปีศาจใช่ไหมล่ะวันนี้เราก็เลยยกสัตว์ปีศาจเนี่ยมา4ชนิดด้วยกันนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับปีศาจทั้ง4ตัวนี้ว่ามันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงตัวแรกก็คือนกฮูกโรกวางหรือเต่าตี้ต้นกำเนิดตามตำราซานไห่จิงซึ่งเป็นบันทึกสมัยโบราณของจีนยุคของหยงเล่อฮ่องเต้แห่งราชวงศ์หมิงเล่าไว้ว่าเต่าตี้เป็นลูกมังกรลำดับที่5ของพญามังกรตัวหนึ่งในลูกมังกรทั้งหมด9ตัวที่คอยรับใช้อยู่ข้างกายของหลิวป๋อเหวินซึ่งเป็นเสนาบดีคู่บุญของหมิงไทจูกษัตริย์แห่งราชวงศ์หมิงให้ปกครองแผ่นดินอย่างสงบสัตว์ทั้ง9นี้ก็ได้อาศัยอยู่ในพระราชวังตองฮามกู้กงอีกด้วยเต่าตี้นั้นมีร่างกายเป็นแกะมือและใบหน้าเหมือนมนุษย์และมีฟันแบบเสือดวงตาของมันซ่อนอยู่ใต้รักแร้มีเสียงเหมือนกับเด็กทารกที่มาของชื่อเต่าตี้ก็คืออสูรกายที่แทนความตะกละความโลภความไม่รู้จักพอมันกินทุกอย่างไม่เลือกหน้ากินแม้กระทั่งมนุษย์และร่างกายของมันเองดังนั้นสมัยโบราณจึงมักจะสลักรูปของเต่าตี้ไว้บนหม้อหุงต้มกระถางหรือจอกเหล้า3 ขาเพื่อสะท้อนภาพถึงคนที่มุมมามมีตำนานเล่าว่าในตอนที่หวงตี้หรือจักรพรรดิเหลืองได้ขึ้นเป็นหัวหน้าของเผ่าโยชงแทนบิดาแล้วในขณะนั้นชื่อโยได้ยกทัพของตนบุกไประรานเผ่าอื่นอย่างเหิมเกริมโดยที่เผ่าชื่อโยเป็นเผ่าที่ถนัดในการรบและสร้างอาวุธตอนนั้นเองเผ่าเซินหนงที่อิทธิพลของเผ่ากำลังเสื่อมโทรมลงก็ได้รับผลจากการรุกรานของชื่อโยเมื่อหัวหน้าเผ่าเฉินหนงเห็นท่าไม่ดีจึงขอความช่วยเหลือจากหวงตี้เพื่อช่วยกันยับยั้งชื่อโยส่วนทางชื่อโยเห็นว่าทั้งสองเผ่าร่วมมือกันแล้วก็จะเป็นอันตรายต่อเผ่าตัวเองเลยคิดจะเริ่มศึกครั้งนี้ก่อนด้วยการนำทัพไปยังเมืองจัวลู่แต่ฝ่ายหวงตี้ได้ชิงนำทัพไปยังแม่น้ำฮวงหูก่อนเพื่อทำให้น้ำทะลักท่วมคนของชื่อโยตายชื่อโยก็ไม่เกรงกลัวจึงทำการเรียกลมเรียกฝนให้มาทำลายกองทัพของหวงตี้ก็ตอบโต้กลับและอัญเชิญเทพธิดาฮันป่ามาเพื่อขอใช้ความร้อนจากแสงอาทิตย์และลมพายุพัดไล่ฝนของชื่อโยไปชื่อโยก็เรียกหมอกมาบังดวงอาทิตย์เป็นเวลา3 วัน 3 คืนก็ยังไม่จางหายไป
ทำให้กองทัพของหวงตี้เริ่มเสียขวัญว่าศึกครั้งนี้จะไม่จบง่ายๆแต่หวงตี้ก็แก้สถานการณ์ด้วยการประดิษฐ์เข็มทิศจากการเรียงตัวของดาวไถและใช้เข็มทิศในการหาตัวชื่อโหยอย่างรวดเร็วจนสามารถจับชื่อโหยเป็นเฉลยได้หลังจากนั้นหวงตี้ก็นำตัวชื่อโหยไปตัดหัวประหารที่เขาซงหลีและเข้ายึดพื้นที่ของชื่อโหยมาปกครองส่วนหัวของชื่อโหยที่ถูกตัดนั้นได้กลายเป็นเต่าตี้ไปแล้วในจังหวะที่กำลังกลบฝังชื่อโหยศพของชื่อโหยก็ได้มุดดินหนีเข้าไปในป่าทอ10 ลี้แล้วก็ฟื้นตัวกลายเป็น1 ใน 4สัตว์ร้ายที่มีอำนาจมากที่สุดนั่นเอง 2. ฮวนต้วนหรือความวุ่นวายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างขนาดใหญ่สูง6 ฟุตมีขนสีแดงปกคลุมตัวของมันเหมือนหมูหรือสุนัขตัวใหญ่ที่ดุร้ายมันไม่สามารถแยกแยะผิดถูกได้ฮวนต้วนมีอุ้งเท้าเหมือนหมีบางก็ว่ามี6 อุ้งเท้าแต่ไร้กรงเล็บมีตาแต่มองไม่เห็นเดินได้แต่ขยับไม่ได้มีหูแต่ไม่สามารถได้ยินอะไรเลยมีหางสั้นและมีปีก4 ปีกอยู่บนหลังรูปร่างของมันจึงมักถูกพูดถึงว่าเป็นสัตว์ในตำนานที่ไม่มีใบหน้าหรือศีรษะภายในตัวของฮวนต้วนไม่มีอวัยวะที่ทำหน้าที่อย่างหัวใจปอดหรือไตแต่มันมีลำไส้ที่ตรงไม่คดงอเหมือนลำไส้ทั่วไปดังนั้นทุกอย่างที่มันกินเข้าไปก็จะผ่านลำไส้โดยตรงฮวนต้วนอาศัยอยู่ในภูเขาเทียนซานชอบร้องเพลงและเต้นรำเล่ากันว่าฮวนต้วนมีต้นกำเนิดมาจากจักรพรรดิองค์หนึ่งทางตอนกลางของจีนจักรพรรดิองค์นี้ไม่มีตาจมูกปากและหูเมื่อครั้งหนึ่งจักรพรรดิแห่งทะเลใต้และทะเลเหนือมาเยือนพระราชวังของเขาจักรพรรดิฮวนต้วนให้การต้อนรับทั้งคู่เป็นอย่างดีทำให้จักรพรรดิทั้งสองประทับใจและตั้งใจที่จะตอบแทนน้ำใจของจักรพรรดิฮวนต้วนด้วยการเจาะรู7 รูให้กับเขาก็คือตา2 ดวงจมูก2 รูรูหูอีก2 รูและปาก1 รูจักรพรรดิทั้งสองช่วยกันเจาะรูให้จักรพรรดิฮวนต้วนวันละ1 รูแต่เมื่อครบทั้ง7 รูแล้วจักรพรรดิฮวนต้วนกลับสิ้นชีพและกลับชาติมาเกิดเป็นสัตว์ร้ายเสียแทนโดยความที่ฮวนต้วนไม่สามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้หากต้องเผชิญหน้ากับผู้ที่มีปัญญาฮวนต้วนจะทำตามคำแนะนำของคนชั่วอย่างง่ายดาย 3. เทาหูมีหัวและใบหน้าเป็นมนุษย์ลำตัวและขาเหมือนเสือมีปากและเขี้ยวเหมือนหมูป่ามีหางยาวมากกว่า315 เมตรและมีขนยาวกว่า2 เมตรเชื่อกันว่าเทาหูอาศัยอยู่ทางตะวันตกของจีนคำว่าเทาหูมักใช้เรียกผู้ชายที่ดื้อรั้นในตำราจั่วจวนเล่าว่าเทาหูเป็นบุตรของจวนซีหนึ่งในจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่สมัยจีนโบราณเทาหูเป็นเด็กดื้อรั้นไม่ยอมฟังสิ่งที่คนอื่นพูดเมื่อตายไปก็เลยกลับชาติมาเกิดเป็นสัตว์ปีศาจจีนจอมโง่เขลา 4. ฉงฉี ลักษณะตัวจะมีขนาดใหญ่เท่ากับวัวและตัวของมันดูเหมือนกับเสือมีขนที่แข็งมากแม้แต่ดาบก็ไม่สามารถตัดขนของมันได้นอกจากนี้ยังมีปีกขนาดใหญ่1 คู่อยู่ด้านหลังซึ่งทำให้บินได้เร็วและเสียงเห่าของมันเหมือนกับสุนัขชงฉีมีนิสัยดื้อรั้นและเมื่อใดก็ตามที่เห็นคนทะเลาะกันชงฉีก็มักจะเลือกกินคนที่มีเหตุผลซื่อสัตย์ภักดีและไปที่บ้านของคนนั้นเพื่อสร้างความหายนะชงฉีชอบกินผู้หญิงผมยาวเป็นพิเศษมันเป็นสัตว์ร้ายที่ไม่สามารถแยกแยะความดีความชั่วได้ถ้าได้ยินว่ามีคนอิจฉาโกหกหรือทำชั่วมันจะล่าสัตว์ป่าแล้วมอบให้กับคนพวกนั้นตำนานยังกล่าวอีกว่าชงฉียังมีนิสัยขี้เล่นแต่ก็มีความดุร้ายที่สุดในบรรดาสัตว์ร้ายทั้ง4 ตัวอีกด้วยเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสัตว์เทพทั้ง4 ทิศและก็ปีศาจของจีนมีตัวไหนที่ทุกคนรู้จักหรือไม่เคยได้ยินกันมาบ้างไหมแต่ถ้าส่วนใหญ่ใครที่ชอบดูซีรีส์จีนที่เกี่ยวกับเทพเซียนหรือกำลังภายในเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันมาบ้างอยู่แล้วแน่ๆถ้าหากว่าเรื่องที่เรานำมาเล่าเนี่ยไม่ถูกต้องหรือว่าผิดพลาดยังไงก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะหากทุกคนชอบเรื่องที่เป็นตำนานทั้งของไทยและก็ของต่างประเทศก็ต้องกดติดตามกันไว้กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นได้รู้จักช่องของเราด้วยและหากว่ามีตำนานอะไรที่อยากให้พวกเราไปสืบสาวราวเรื่องมาให้เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะเจอกันอีกที EP หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย